สวัสดีครับท่านผู้ชมอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามในตะวันออกกลางสหรัฐอิหร่านตอนนี้ดูเหมือนมันเงียบไปท่านผู้ชมครับที่มันเงียบไปไม่ใช่เพราะว่าอะไรท่านผู้ชมเพราะว่าทรัมป์นี่แหละครับไม่ค่อยได้โพสต์ผ่านสื่อเรื่องของนะครับอิหร่านมากเท่าไหร่ไม่โพสต์เรื่องของการทำสงครามนะครับการขึ้นบินหรือว่าการโจมตีใดๆเพราะนั้นการที่ทรัมป์ไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านสื่อนี่แหละครับมันก็เลยไม่มีสิ่งที่สื่อมวลชนนี่แหละครับจะนำเสนอต่อยอดเรื่องราวต่อไปสถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าทรัมป์ตอนนี้คงไม่ออกแอคชั่นอะไรไปมากกว่านี้เลยนะครับเขาจะไปเคลื่อนไหวในเรื่องของภาษีซะมากกว่าซึ่งมันก็จะได้นะครับราคาได้เงินได้รายได้เข้ามามากกว่าที่การทำสงครามที่มีเสียอย่างเดียวตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้อิสราเอลนี่แหละครับดิ้นรนต่อไปส่วนทรัมป์ตอนนี้ก็คงมาโฟกัสเรื่องภาษีแคนาดายุโรปซะมากกว่าการทำสงครามทางอากาศที่กับอิหร่านที่กินเวลายาวนานกว่า1เดือนตั้งแต่28กุมภาพันธ์จนถึง7เมษายนนี่เลยครับหมดอาวุธทรัพย์สินทรัพยากรทางทหารไปก็มากเผาเงินดอลลาร์ไปหลายพันล้านหลายพันล้านเหรียญสหรัฐท่านผู้ชมแถมลูกจรวดป้องกันทั้งแพทริออตทั้งทาอัดขีปนาวุธโจมตีโทมาฮอคนี่แหละครับมันก็ตกอยู่ในสภาวะสุ่มเสี่ยงที่มันจะเป็นลดพลังอำนาจของอเมริกาลงการที่สหรัฐยังคงเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกได้ท่านผู้ชมครับมันไม่ได้เกิดจากพลังอำนาจของทรัมป์หรืออเมริกาหากแต่มันเกิดจากอาวุธหรือว่าเครื่องจักรการทำสงครามทั้งเครื่องบินเรือบรรทุกเครื่องบินเรือฟิเกตต่างๆจุดวิกฤตทั้งหมดตอนนี้ท่านผู้ชมครับมันรวมอยู่ที่ลูกจรวดป้องกันการลดลงของจรวดเหล่านี้มันลดพลังอำนาจเบอร์หนึ่งจะลงเช่นกันการคงอยู่ในระดับปัจจุบันนี่เลยครับมันยังทำให้อำนาจของอเมริกายังคงอยู่ครบถ้วนแต่ถ้าเผื่อมันลดลงมากกว่านี้ท่านผู้ชมครับพลังอำนาจอเมริกามันก็จะลดลงเช่นกันและมันกำลังจะถูกท้าทายจากทั้งรัสเซียและจีนลองคิดดูท่านผู้ชมครับถ้าเรือบรรทุกเครื่องบินขาดลูกจรวดป้องกันนี่แหละครับตัวมันเองก็เหมือนเรือประมงกลางทะเลน้ำลึกดีๆนี่เองเพราะฉะนั้นตอนนี้อเมริกาคงไม่เปิดสงครามกับใครจนกว่าการผลิตลูกจรวดป้องกันนี่แหละครับมันจะมากลับมาอยู่ใกล้เคียงกับปกติหรือว่าการเลือกตั้งกลางเทอมเลยแหละครับมันจะสิ้นสุดลงและคงใช้การปิดล้อมและมาตรการคว่ำบาตรทางด้านภาษีต่ออิหร่านต่อไปกลายเป็นว่าตอนนี้ท่านผู้ชมครับอิหร่านเองนี่เลยครับมันเริ่มออกอาการแล้วล่ะครับท่านผู้ชมลองคิดดูลองคิดตามท่านผู้ชมครับภายใต้การขายน้ำมันรายได้จากการขายน้ำมันที่มันเป็นศูนย์นี่แหละครับแถมการเก็บค่าเรือผ่านช่องแคบมันก็ลูกผีลูกคนนี่แหละครับเก็บได้บ้างไม่ได้บ้างเรือขนน้ำมันตอนนี้มันเคลื่อนผ่านช่องแคบฮอร์มุซด้านโอมานนี่แหละครับซึ่งอเมริกานะครับคุ้มกันดูเหมือนอิหร่านถูกอเมริกาหลอกอีกครั้งจากการเจรจาล่าสุดขาดเงินขาดรายได้นี่แหละครับอิหร่านกำลังจะขาดใจเช่นกันโดยที่อเมริกานี่แหละครับแทบไม่เปลืองกระสุนสักเม็ดมันก็เลยทำให้ตอนนี้อิหร่านนี่แหละครับกลายเป็นฝ่ายที่ดิ้นเองท่านผู้ชมครับอิหร่านออกอาการอย่างหนักการประกาศจะทำสงครามทำลายการปิดล้อมของกองทัพเรืออเมริกานี่แหละครับรวมถึงการข่มขู่การโจมตีชาติรอบๆอ่าวนี่แหละครับรวมถึงชาตินาโตที่สนับสนุนสหรัฐนี่แหละครับกลายเป็นการออกอาการของอิหร่านถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างท่านผู้ชมครับอิหร่านเองเลยครับอาจแห้งตายคาอ่าวเพราะว่าขาดเงินขณะที่ประชาชนในประเทศก็เดือดร้อนหนักกำลังจะกลายเป็นยิ่งกว่านิวเคลียร์ถ้าเผื่อมันระเบิดออกมาจากข้างในการประกาศจะยกระดับการโจมตีนี่เลยครับเพื่อดึงความสามัคคีกลับคืนมาเลยนะครับและกบกวนความเดือดร้อนนี่แหละครับมันกำลังจะเกิดขึ้นอิหร่านกำลังจะแตกจากข้างในที่กำลังแย่งอำนาจกันและความเดือดร้อนของประชาชนนี่เลยครับจนทรัมป์เองบ่นไม่รู้จะคุยกับใครเช่นกันในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับทรัมป์กับเจอโจทย์ประหลาดที่สุดของสงครามครั้งนี้ถล่มผู้นำอิหร่านไปทีละชุดนี่เลยครับจนสุดท้ายปากนะครับหลุดปากออกมาเองว่าผมไม่รู้จะด้วยซ้ำว่าจะต้องเจรจากับใครกลายเป็นชนะจนไม่เหลือคนให้นั่งโต๊ะพูดคุยด้วยใน
รอยร้าวที่แท้จริงเลยครับกับอยู่ในอิหร่านเองท่านผู้ชมครับประธานาธิบดีเปเซชเคียนสายกลางประกาศว่าถึงเวลายุติสงครามแล้วนะครับในจังหวะที่ยังได้เปรียบสวนทางกับสายเดี่ยวที่ยังฝันถึงระเบียบใหม่ในอ่าวเปอร์เซียแบบไร้เงาของอเมริกาเนี่ยแหละครับทั้งที่ข้างในประชาชนคือคนที่เดือดร้อนหนักจากของแพงของขาดนะครับที่มันกำลังบีบคอประชาชนฝั่งวอชิงตันนั้นงัดแผนเด็ดท่านผู้ชมโดดเดี่ยวอิหร่านต่อไปด้วยการค่อมบานเลยครับแม้อิหร่านจะมีพรมแดนติด7 ประเทศแต่การไม่มีรายได้จากการขายน้ำมันนี่แหละครับมันกำลังจะทำให้ประเทศอิหร่านพังทั้งเศรษฐกิจและประชาชนท่านผู้ชมครับนับเป็นครั้งแรกตั้งแต่สหรัฐและอิหร่านนี่แหละครับมีเหตุระหองระแหงกันจนประทะกันเป็นครั้งแรกที่ผู้นำอิหร่านเอ่ยว่าจบสงครามวันนี้ดีกว่าตอนที่เรายังมีอำนาจและศักดิ์ศรีน้ำเสียงเหมือนกำลังประกาศชัยชนะแต่ถ้อยคำเดียวกันกับฟังคล้ายๆเสียงของคนที่กำลังหาทางถอยหาทางลงอย่างมีเกียรติมากกว่าเพราะเบื้องหลังคำสวยหรูมันคือชั้นวางสินค้าที่ว่างเปล่าของประชาชนและประเทศอิหร่านที่ดิ้นรนหาของกินรายวันขณะที่วอชิงตันเดินหน้าสงครามเศรษฐกิจบีบไม่ยอมผ่อนมือและความย้อนแย้งมันอยู่ตรงคนที่พูดเรื่องจบสงครามนี่เลยครับมันคือฝ่ายสายกลางส่วนคนถือปืนจริงๆก็คือ IRGC สายเดียวยังคงกุมอำนาจเหนือกว่าแต่อำนาจที่แท้จริงมันอาจขึ้นอยู่กับประชาชนแล้วแหละครับตอนนี้สาธารณรัฐอิสลามตอนนี้เริ่มยอมรับตัวเองได้แล้วล่ะครับว่ากำลังเตรียมรับมือกับความไม่สงบภายในประเทศและการลุกฮือเลยครับที่อาจเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ข้างหน้านี่เลยครับอดีตรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะครับเตือนว่าสัญญาณทั้งหมดนี่เลยครับมันชี้ไปที่ความไม่สงบและตามมาด้วยสงครามในช่วงซาลิวาและเมนี่เลยครับซึ่งมันจะครอบคลุมโดยประมาณปลายเดือนสิงหาคมถึงปลายเดือนตุลาคมอิหร่านกำลังกลายเป็นถังดินปืนทางเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับวิกฤตเชื้อเพลิงที่รุนแรงขึ้นราคาที่พุ่งสูงการเสื่อมโทรมทางเศรษฐกิจที่กว้างขึ้นยิ่งขึ้นนี่แหละครับหมายความว่าการช็อคด้านราคาครั้งใหญ่ครั้งต่อไปเลยครับมันอาจเพียงพอจุดชนวนความไม่สงบที่แพร่กระจายไปทั่วประเทศนี่จึงไม่ใช่คำเตือนจากฝ่ายตรงข้ามท่านผู้ชมครับเพราะมันเป็นอดีตรัฐมนตรีเศรษฐกิจของระบบการปกครองเตือนอย่างเปิดเผยสภาวะภายในอิหร่านจากความไม่สงบที่ตามด้วยสงครามสหรัฐอิสลามกำลังเตรียมรับมือกับความเป็นไปได้ที่ภัยคุกคามครั้งใหญ่ครั้งต่อไปนี่แหละครับต่อการอยู่รอดของระบบการปกครองมันจะเกิดขึ้นเองจากในประเทศการรั่วไหลของการประชุม IRGC บราซิลนี่แหละครับมันเคยให้เห็นระบอบที่หวาดกลัวว่ารัฐบาลนี่แหละครับกำลังเผชิญกับการลุกฮือทั่วประเทศอีกครั้งในขณะที่การประชุมปิดประตูที่ปากดัชและเจ้าหน้าที่เตือนว่าสถานที่จุดชนวนการประท้วงครั้งก่อนนี่แหละครับมันยังให้หายไปและราคาน้ำมันที่สูงขึ้นอาจจุดชนวนความไม่สงบกว้างขวางกว่าเก่าแต่ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขากลับเป็นเรื่องส่วนตัวมากขึ้นสมาชิกบราซิลถูกระบุตัวตนและเปิดโปงทางออนไลน์เจ้าหน้าที่เตือนว่า AI นี่แหละครับมันสามารถระบุบุคลากรบราซิลจากภาพถ่ายเนี่ยนะครับและช่วยค้นพบข้อมูลส่วนบุคคลของพวกเขาขณะเดียวกันพวกเขายังแสดงความหวาดระแวงนะครับว่าบริการ ChatGPT นี่เลยครับมันอาจแอบฟังการสนทนาแบบปิดประตูของพวกเขาอยู่ในขณะนี้คำสั่งลับสุดยอดนี่เลยครับสั่งให้หน่วยไซเบอร์เฝ้าระวัง Instagram บันทึกกิจกรรมการต่อต้านของรัฐบาลชาวบ้านนี่แหละครับโดยรวบรวมทั้งเลขบัตรประชาชนเลขโทรศัพท์สถานที่ทำงานข้อมูลครอบครัวเพื่อดำเนินการนะครับพนักงานถูกสั่งให้รายงานแม้แต่ญาติพี่น้องของตัวเองเจ้าหน้าที่ยอมรับว่าการเซ็นเซอร์อินเทอร์เน็ตเองนี่แหละครับมันจะยิ่งเพิ่มความโกรธต่อประชาชนสัญญาณการปราบปรามประชาชนที่ล้วนไหลออกมาจากห้องประชุมนี่เลยครับถ้ามีการประท้วงมันกำลังทำให้สถานการณ์ในอิหร่านมันน่ากลัวอย่างยิ่งในขณะเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับการที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านระบุว่าหากสหรัฐไม่บรรลุเงื่อนไขที่อิหร่านต้องการภายใต้กำหนดเวลาดังกล่าวซึ่งตอนนี้มันหมดเวลาไปแล้วนะครับนโยบายความมั่นคงนี่เลยครับจากการตั้งรับมันจะเคลื่อนไปสู่การเปิดฉากโจมตีเชิงรุกโดยเตรียมพร้อมที่จะเปิดฉากโจมตีทางอากาศทำลายการปิดล้อมทางทะเลของกองทัพเรือสหรัฐ
พร้อมทั้งยกระดับความตึงเครียดทางทหารนี่เลยครับในพื้นที่ยุทธศาสตร์ช่องแคบฮอร์มุซและภูมิภาคโดยรอบการยื่นคำขาดครั้งนี้ท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นหลังจากระยะเวลาในกระบวนการบันทึกกรอบบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU หยุดยิงชั่วคราว60 วันนี่แหละครับมันสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่17 สิงหาคมโดยยังไม่มีข้อตกลงฉบับใหม่ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านยืนยันนะครับว่าจะไม่อนุญาตนะครับการสัญจรทางเรือผ่านช่องแคบฮอร์มุซนี่แหละครับจนกว่าสหรัฐจะยอมกลับมารับข้อตกลงและยกเลิกมาตรการปิดล้อมขณะที่อิหร่านยังขายน้ำมันก็ไม่ได้เลยแหละครับขณะที่เรือขนน้ำมันนะครับมันก็ใช้เส้นทางโอมานโดยอเมริกาคุ้มกันนี่เลยครับเพิ่มมากขึ้นอิหร่านกำลังจนตรอกท่านผู้ชมจากการปิดล้อมจนอาการออกทรัมป์เรียกร้องให้เตหะรานยกธงขาวในขณะที่อิหร่านกำลังเตรียมขยายสงครามต่อสหรัฐและขยายไปยังยุโรปการยกระดับการทำสงครามโดยอิหร่านนี่เลยครับเริ่มก่อนอาจเป็นทางรอดเดียวที่ยังหลงเหลือพอจะมีทางต่อรองแต่ถ้ารอเฉยๆท่านผู้ชมครับรอเฉยๆแบบนี้อิหร่านนี่แหละครับอาจแห้งตายไปเองจนอิหร่านนี่แหละครับต้องแบกหน้าทำสงครามเท่านั้นที่จะยังมีช่องทางการเจรจาและเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้เพราะว่าถ้าอิหร่านไม่ทำอะไรท่านผู้ชมครับการกดดันทั้งทางเศรษฐกิจการปิดล้อมนี่แหละครับมันจะยิ่งทำให้อิหร่านจนตอกจนแทบไม่เหลืออะไรแทบไม่มีอะไรจะกินก็เป็นไปได้ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ